สวัสดีครับสวัสดีครัสวัสดีครัขอต้อนรับทุกบท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอยกับคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีแคปไปรักด้วยแมวเลี้ยงนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปรักด้วยแมวเลี้ยงอย่าลืมเปเราด้วย QRด้านล่างนี้อันนี้ต้องขอขอบคุณบพระคุณล่วงหน้าขอบพระคุณจริงๆอาริกาโตนะครับโกไซมัสเอ้ถึงแม้ว่ายการไหว้ก้มหน้าแบบนี้เราจะปวดหลังฉันก็จะทโอ้โหบอกฉัให้เขานช่วยเหยียบให้รู้ไปไหมเจ๊ว่าบอกให้เขารู้ไปว่าฉันช่วยเหยียบให้ไหมเจ๊ พี่ฝากด้วย ำนะต้องการคนเหยียบอยู่ ไม่ได้เหยียบบำบัดนะมันไม่เหยียบบำบัดอาการนะเหยียบบำบัดอารมณ์เรานี่แหละ ก็ถ้างั้นขอไปหาหมอนิดนึงอันนี้ฉันให้หมอปอมหมอปลาว้าได้อ่ายไหนว่าเอซิหมอปออมเป็นยังไง EP นี้ โอ้คือเหมือนอย่างทุกทีที่บอกจริงๆนะแค่ปรากฏร่างเท่านั้นแหละคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่นั้นน่ะได้อยู่เอาอยู่เลยโอ้โหไม่ไหวจริงออร่ารัศมีมันมาใช่ไหม ๆเนอะพี่เดรสนี่เป็นอะไรจะติดเรียกพี่เดรสตลอด พี่เตรดคืออะไรพี่เกดนี่คือแบบโอ้โหเสน่ห์คือมหาศาลจริงๆอ่ะไม่ใช่เราต้องบอกด้วยว่าอันเดอร์แว่นนั้นแว่นมานี้มาถูกต้องพูดดีกว่าทุกอีกคือพี่ว่าอันนี้ต้องยอมสไตลิสต์นะอันนี้อืวิธีมการแต่งร่างของพี่เกรซเนี่ยมันดูแบบนางเป็นแบบไม้แขวนเสื้อทรงพลังอยู่แล้วคือใส่อันไหนก็สวยอันไหนก็ดูดีแต่ว่าพอืมอเปลี่ยนคาแรคเตอร์เปลี่ยนสีเปลี่ยนทรงปุ๊บอะมันเปลี่ยนอารมณ์เนาะมันเปลี่ยนมวลอารมณ์ที่เนอะแบบว่ามันจะมาหาเราเนาะแล้วพอไปใส่แว่นสี่เหลี่ยมกันหน้าที่มันเป็นแบบมาชัวร์ยาวๆแบบนั้นนะโอ้ แล้ว my ผม god แบบเฮ้ยเนี้ยแล้วมันดูแบบพันลองเกาหลีอะนี่เราสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นเออจากเออเขาเอออย่างเงี้ยมันมีความเป็นพระรองเกาหลีจริงๆคือหล่อที่ไม่สมหวัง โอ้แล้วเราก็บอกมันนี่มาอย่างเงี้ยเนาะแล้วเป็นขวัญใจประชาชีของเออคนดูอะไรอย่างเออเงี้ยอ่านใจแมวค่ะขวัญใจแมวจริงจริงเออแล้วแต่อ่านใจแมเขาเหมาะกับวค่ะบทที่เป็นหมอรักษาสัตว์แบบนี้ที่ต้องแบบมีความใจดีใจเย็นแผ่ก็ความอบเหมาะก็อุ่นจเหมาริงๆเนาะะเออคือมันดีเสียงอ่ะ เสียงพี่เกดมีความหวานอยู่ในเสียงตัวเอง จริงและเวลาฟังแล้วมันละมุนตุ้น จริงอืมเวลาแบบค้าขาใดๆหรือว่าเวลาพูดแค่ในน้ำเสียงอีกช่องเปลี่ยนช่องเสียงอะเราจะตายจริง คาที่อยู่ตรงนั้นๆไปเลยทันทีเฮ้ยฉันเหนื่อยฉันดูพี่เกดแล้วฉันเหนื่อยดีอ่ะดีมากดีมากอืมเพราะฉะนั้นฉันก็ลุ้นเหมือนกันว่าอยากให้พี่เกรดไม่ใช่อยากให้หมอปอมสมหวังกับน้องเลโอชงให้อฉันย่างเงี้ยเหรอไม่อยากให้น้องเลโอแบบทุกข์ใจที่แบบเจอพ่อแบบนั้นอะไรอย่างนี้มันมันเหรอให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยเนาะตอนที่แบบเจอแบบคุณพ่อแบบนี้อะไรเงี้ยเอพ่ออ กัปตันน่ะแล้วคุณพ่อกัปตันก็เล่นจนแบบว่าให้เราเกลียดได้อย่างแบบออกมาแป๊บเดียวเราเกลียดหมดหัวใจแล้วอะเนาะด้วยออกมาบทอะไรแป๊บเดียวนะอะในความแบบเป็นการในความล็อกของนางอะในความแบบอุ้ยเอออุ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยแป๊บแป๊บมองแป๊บเออแป๊บมองคือระแวงอะระแวงแบบโอ้ตายหาไม่ได้นะรู้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบเจอบทแบบนี้แล้ววิธีการเล่นแบบนี้อะคือเล่นดูเล่นใหญ่นะเพราะว่าแกมาซีนน้อยซีนเนาะแต่ว่าอืมมาน้อยซีนปุ๊บเอาอยู่เลย อืมอืมอยู่กันเองเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมเออแล้วมาให้ด่าแบบดับเบิลคาสชอบจังเลยอ่ะเนาะอุ้ยเออแม่กับลูกอีพีนี้มันด่าได้แซ่เลิศบเท่ากันเลยอ่ะเวลาเปลี่ยนนะแต่เอสันดานอไม่เปลี่ยนค่ะมันเลิศตรงนี้นึกออกไหมทำไมมันทำให้ทำไมเราเห็นจต้องเปลี่ยนริงๆอ่ะคะเออทำไมต้องเปลี่ยนเหรอคะหรือว่าไม่แล้วคือภาพมันทำให้เราเห็นนะมันเห็นความรู้สึกของตัวละครอย่างลิงกับเลโอเนอะว่าเขารู้สึกว่าเขาอืมเป็นแบบพิเศษกับน้องเดนน่ะน้องนึกออกอืปะมคือเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนที่ถูกต้องการมาโดยตลอดอ่ะเออมันดูแบบดูใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นพ่ออะแล้วคนเป็นพ่ออืมาทำหน้ามที่แบบนี้อ่ะทำหน้าที่พ่อด้วยวิธีการแบบเนี้ย
เลี้ยงลูกด้วยเงินโอ้มันยิ่งแบบมันยิ่งตอกยิ่งย้ำเขานะว่าเขาคือแบบพิเศษกับน้องเดนน่ะแล้วพิเศษกับน้องเดนน่ะคือคนชายขอบมันก็เลยต้องมาอยู่ด้วยกันไงอะไรอย่างเงี้ยมันดูรู้สึกแต่ในกลับกลายมาเป็นว่าความรู้สึกแบบเนี้ยมันทำให้เรารักตัวละครมากขึ้นเนาะอืมใช่นึกออกไหมมันเลยยิ่งแล้วมันคือบท บอนกันอันนี้นะ อันนี้มันเป็นบทซีรีส์เนาะแล้วมันบทซีรีส์วายเนาะที่มันดูแบบอารมณ์แบบดรามาติกฟีลกู๊ดเบาๆเนาะนึกออกปะอืมถ้าอืมสมมุติลองอืมเป็นช่องวันสิฉันรับรองได้ว่าสตางค์เนี่ยจะต้องไปแปลงร่างมาแล้วก็ทำให้ลูกของคุณพ่อคนนี้หลงรักแล้วก็ไปเจอกันในงานวันงานแต่งนึกออกปะแล้วคือบอกว่า เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็ต้องไปขยายเอความอแบบนี้นึกออกปะในความอันนี้คือในความเป็นซีรีส์แต่ในความเป็นละคละครเนี่ยรนะมันมีความแบบแตกต่างกันอย่างนี้เนาะนึกออกปะคืออันนั้นโซอืมฟสุดๆเลยค่ะโซนึกออกนะซฟบไหมซบไหมสุดๆเลยแต่มันคือขยายผลมาจากตัวเนี้ยคือขยายใช่ผลมาจากเรื่องจากงานเขียนที่ออกมาเป็นแบบนี้นะเอางานเขียนอันเนี้ยเหมาะจะมาทำซีรีส์งานเขียนอันเนี้ยเหมาะจะมาทำละครอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามองเห็นและแยกง่ายนะอันนี้พูดกันแบบแยกง่ายๆเลยเนาะนึกออกไหมเห็นพล็อใช่ตไหมครับคือถ้าสมมติมารับเป็นมาหาว่าเป็นลูกพ่อแต่พ่อไม่รับปุ๊บเอารับได้พ่อมีครอบครัวใหม่ใช่ไหมกูจะล้างแค้นให้แม่กูด้วยกันที่แบบ ไปแต่งงานทำยังไงก็ได้ให้น้องลูกสาวฝั่งนี้ที่น้องสาวกูเออแท้ๆเนี่ยคนนี้แหละหลงรักที่น่ากูให้ได้แล้วจะแต่งงานกับกูให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ยอืมอันเนี้ยคือพล็แล้วอตนะ เสร็จแล้วพ่อก็จะต้องออกมาอกแตกตายไม่เอได้มันเอเป็นพี่น้องแกจะกันแต่งกันไม่ได้นะอะไรอย่างนี้หรอกมาเแล้วเมียออเมียหลวงก็ถามทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยเออลูกก็รักของลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกก็ไม่ได้ลูกก็จะตายจะแดดดิ้นเพราะว่าคือพ่อต้องเลี้ยงลูกผู้หญิงคนนี้อย่างแบบหมดสปอยหัวใจโซดาอะไรอย่างเงี้ยอ่นกออกมาาอ่าไม่ได้ไงนี่เขียนบทกันสุดฤทธิ์ซีรีอ่ส์มีา จำนวนตอนที่น้อยไงใช่แบบใช่ไม่เยิ่มเยิมันก็มไม่ได้แล้วความเชื่อมโยงของตัวละครน่ะมันเป็นความเชื่อมโยงแบบซีรีส์ไงมันไม่ได้เป็นความอืเชื่อมโยมงตัวละครแบบนั้นที่เขาเล่ามาตั้งแต่แรกไงถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาอีกนู่นนั่นนี่แต่ว่าเอาให้เห็นกันง่ายๆเนี่ยคือนิยายหรือเนื้อเรื่องที่เหมาะเอามาทำซีรีส์มันอืซับซ้อนมได้มันซ่อนเงื่อนได้แต่เลเยอร์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออืมอกไหมเออพแต่พอเป็นอมาทำเป็นผล แบบนี้อีพ่อมสมหวังไปเลยเนาะอ่าในความรู้สึพี่ว่ากว่าอีพ่เอาส่วนอแบบตัวนะในความเป็นมนุษย์อ่ะมันมีความละอายอยู่ในตัวนั่นแหละแต่มัอืนจะมแต่ว่ามันจะแบบแสดงผลเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่งมันมันถูกเขาเรียกอะไรเดียมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเซอร์ไพรส์เรื่องนี้ถูกไหมหรอถูกสิเพราะว่าหนึ่งคือแม่ก็บอกแล้วชัดเจนมากก็ฝังทุกสิ่งอืมให้มันจบแล้วหายลงไปอืมถูกปะล่ะแต่พอโอกาอืสโผล่มามคือเซอร์ไพรส์พอเซอร์ไพรส์สิ่งที่ไม่ได้ถูกคิดเลยคือแล้วกูจะต้องทำยังไงไงอืมอ่าใช่เออตอนโผล่มาถูกป่ะที่บ้านอ่ะเซอเออร์ไพรส์จริเพราะฉะนั้นงถูกเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมาก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มแก้ตัวแก้อืมปัญหาโดยการไปเจอแล้วก็ใช้วิธีเลี้ยงลูกด้วใช้วิธียเงินเดิมอืมเอใช้วิธีเดิมอที่เคยได้ผลมาแล้วแล้วก็ไม่ได้สิมาใช้อีกทีหนึ่งไม่ได้เคยใช้กับสิแม่ไง แม่ก็ไม่ได้ผลอืมที่เข้าใจนะใช้กับแม่เราได้ผลมาแล้วคือแม่สองคนไม่ตามมาวุ่นวายกับครอบครัวใหม่เพราะฉะนั้นมากับลูกใช้เหมือนเดิมแล้ก็ใช้ได้วพูดแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองแฮปปี้ถ้ามองในฉันได้ออกจากบ้านมุมนั้นได้มองในมุมนั้นได้นี่คือมองแบบมองในมุมที่แบบว่าอีพ่อ มองในมุมอีพ่อเลว อันนี้ขออนุญาตมองในมุมแบบพี่เฟิร์สเนาะเอ้ยไม่ใช่พี่กัปตันไม่ใช่พี่โบพี่เฟสพี่เฟซโอ้พี่เฟสโอ้ตายละกูมองในมุมความเป็นแม่อะ เธอสองคนนั้นก็มาเจอกันนะแล้วกลายมาเป็นรักกันเฉยแล้วกันเชิบดูแลกันเชิอ่าบหรือออกป่ะคือแบบปลอบใจกันเชิบอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยเจ๋งว่าอืคือมคือมันกลายมาเป็นแบบแล้วมันเล่าสองรอบเนาะปึ้งอืมรุ่นลูกปึ้งรุ่นพ่อแม่อย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบโอ้ตายแล้วดีจังเลย มันทำให้เรารู้สึกได้ว่าแบบมันถ่ายทอดอะความรักมันถ่ายทอดแต่เรื่องราวบางอย่างอะเรื่องราวบางอย่างในหัวใจมาแบบนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูแลกันได้จริงๆอะมันทำให้เราเชื่อได้จริงๆว่าเดี๋ยวแบบ
เขาตังค์จะดูแลสตางค์ได้อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบนั้นน่ะมันดีเนี่ยแล้วชอบจังเลยอ่ะชอบในความแบบการแพ็คร่างของผู้หญิงสองคนน่ะที่เป็นเมียนะแต่บอกตัดขาดผัวให้มันรู้กันไปเลยว่ามึงไม่ต้องมายุ่งพวกอืมกูดูแลลูกของพวกกูเองได้อ่ะ อืมอืมนึกออกปะคือแบบว่ามันมีความแบบแข็งแรงนะของความรักของความเป็นแม่เนาะมีขนาดนี้เลยเนาะคือจริงถ้ามีพ่อเนาะแบบเนี้ยสู้บอกลูกไปว่าพ่อตายไปแล้วดีกว่าจริงอืมเลิศจังเลยอ่ะจริงอืว่ะเก่งมเก่งแบบเก่งมากเก่งอย่างที่แบบลิงบอกว่าแม่เก่งเนาะแม่เก่งจริงแล้วมันก็เลยทำให้พอเราดูมาถึงอีพีเนี้ยอย่างที่พี่ป้อมบอกมันเอาใจช่วยตัวละครเนาะอืพอมเราเห็นพี่น้องเขาบอนดิ้งกันอืแล้วมันแบบมแฮปปี้อ่ะมันแฮปปี้คือมันต่างจากอีพีก่อนนะ คืออีพีก่อนมันมีความสุขมันมีความเห็นความสัมพันธ์ของในครอบครัวของพ่อแม่ของปู่ย่าของตากับตายายายนู่นนี่อะไรยอย่างนี้ถูกไหมแล้วมันจะมีความอิ่มใจในแบบนั้นเราจะร้องห่มร้องไห้กับความสัมพันธ์ที่แบบนี้แล้วเราแฮปปี้พออีพีเนี้ยเราก็ตั้งท่ามันจะมีความสัมพันธ์แบบไหนทำให้เราน้ำตาซึมได้อีกไหมนะ โอ้โห มันไม่ใช่น้ำตาซึมแต่มันเปลี่ยนโดยการที่มีพ่อเข้ามาทำให้เราโมโห แต่การโมโหนั้นทำให้เราเอาใจช่วยตัวละครแล้วลุ้นให้เขามีความรักในพี่น้องกันนะแล้วพอเขามีความรักการปรารถนาดีต่อกันช่วยกันร่วมมือกันมันก็แฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยคือมันจริงๆมันก็คือการที่เอาพ่อมาส่งให้พี่น้องรักกันอะอืมอืประมาณนั้นเออประมาณนั้นถูกไหมคือเหมือนพ่อถ้าพ่อมาพ่อเปรตมาเป็นตัวขยาย พ่อมาเปรตเวอร์ชันเนี้ยก็ถูกแล้วแหละที่พี่น้องจะรักกันเนี่ย พ่อมาคือแบบหน้าแบบบ้วนความรักอะ หน้าบ้วนความรักสุดอ่ะนึกออกปะหน้าบ้วนลูกชายมากงงหัวเออมากอะไรอย่างเงี้ยเอออืมแล้วเขาก็จะโชว์อีกนะให้ลิงก์มีความเป็นพี่มากขึ้นอืมโตมีความเป็นผู้นำมาโตขึ้นโตเลี้ยงขึ้นโตดูได้คือขึ้นพี่ชายมันจะได้ก็ต้องเลี้ยงแมวได้ก็ต้องแบกภาระนี่แหละอืมมันธรรมดาโดยเขาคือพี่ว่าอย่างถ้าสูตรอีพีที่แล้วเนี่ยเราจะใช้ว่าคำว่าใส่ใยรักในครอบครัวเนาะใส่ใยอืครอบครัวมมันดูโบราณดูแบบคำน้ำเน่ามากนะแต่ไปดูสิอีพีที่ผ่านมามันมีความแบบนั้นจริงๆมันมีความแบบโอ้โหมันคือบอนดิ้งอะบอนดิ้งระหว่างอะนึกออกปะ มันคือความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครเลยแหละ และเห็นได้ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอีพีนี้นะพี่รู้สึกว่าคำเนี้ยมันป๊อปอัพขึ้นมาเลยคือหอืน้าที่มอืมหน้าที่คนคนนี้ได้ทำหน้าที่แม่นึกออกปะคนคนนี้ได้ทำหน้าที่พี่ชายคนคนนี้ได้ทำหน้าที่ลูกแต่คนอีกคนหนึ่งไม่เคยได้ทำหน้าที่พ่อ อะไรเลยนึอืกออกไหมมพอมันเป็นแบบเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเนาะลองเอาคำว่าหน้าที่มาดิปุ๊บอ่ะเฮ้ยมันเห็นเลยเนอะว่าแบบโหตัวละครแม่งแบบอิมแพกมากนะมันสร้างแบบโหเพราะสิ่งที่ลิงพูดอะมันหน้าที่พี่นี่ถูกปะคำมันอืเบามากมมันออกมาในประโยคเบาๆดิชั่นเบาๆมากแต่ว่ามันมีน้ำหนักมากกับอีพีนั้นอีพีนี้ทั้งอีพีสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าคำว่าหน้าที่มันป๊อปอัพขึ้นมาจริงๆเพราะว่าถ้า มึงไม่ทำหน้าที่เป็นพี่ที่ดีอ่ะน้องที่ดีมันก็จะไม่เกิดขึ้นแน่ yes อืๆเนื้ออมอกไหมอะไรอย่างเนี้ยแล้วตอนเนี้ยตอนจบเขาก็มาทำหน้าที่อะไรรู้ป่ะว้าวหน้าที่แมวตัวหนึ่งอ๋อหน้าที่เหมียวงาว เขินอ่ะแมวยุทธสวัสดิ์เหรอเออเขาไม่ได้เล่นเรื่องโอลิเฟรนกันใช่ไหมไอไอเธอคือนางนี่แมวยั่วสวัสดเจ๊พูดถูกค่ะอันนี้ไม่ใช่แม่หญิงเลไลและแซนค่ะอันเนี้คือออลิงและไทเกอร์เออคือแบบทำไมมันมีมิลเลอร์ยังไงก็ไม่รู้เนาะมันคือแบบเอโอ้โหอเราไม่อยากจะเชื่อว่าอย่างที่พี่พูดในรีแอคเนาะคือมันมาจากโอ้โหเส้นมวลเรื่องที่แบบมครึมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแล้วมาจบอีพีแบบนี้ได้ยังไง แล้วมันเซ็กซี่มากเนาะเซ็กซี่คือ
คือมันเซ็กเหมือนกับซี่แบบ สุดท้ายแล้วหลังจากที่เขาเรียกอะไรนะที่ลบมาหลายศึกแล้วอ่ะสุดท้ายมันก็มาเมคอัพเพื่อทำให้มันหายความเหนื่อยจางหายความเศร้าจางหายเธอสังเกตไหมว่าลบทุกความโรแมนติกลบทุกความไฟกระพริบวิบวับเปลวธงเปลวเทียนไม่ไม่มีมีเลยเนอะเป็นแสไม่มีงแบบแสงอบอุ่นสีส้มเหลืองแบบในห้องอย่างเดียวเลยเป็นแสงจริใช่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ acting กับเนอะการไล่กล้องมุมภาพมันแบบเนอะโอ้โหมันเซ็กซี่มาก การเอามือลูบอย่างนี้นั้นโอ้โหแบบจริงๆนะอันนี้ส่วนตัวเลยนะไม่คิดว่าจะมาเท่านี้ในเนาะซีรีส์แบบนี้เนาะมันไม่เอน่าอ มันไม่น่าจะเห็นมันซีนเยอะไปแบบนี้อะคือจะบอกว่าเยอะไปคือมันเป็นกำไรผู้ชมแต่เราส่วนตัวไม่ได้คาดหวังอ่ะเออมันไม่คิดว่ามันจะเท่านี้โอ้อย่างเก่งก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยความสไตล์กุ๊กกิ๊กน่ารักใดอีเกียเข้าวเนาะๆอะไรอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้แต่ S&E เข้าไม่ใช่มาเนาะอะไรพอเสดอเสดอโอ้ อย่าง my เงี้ยเข้าใจ god แล้ปะวคือแต่ละซีนเซ็กซี่มากเซ็กจริงซี่มากยูปาเสื้อว้างี้วโอ้ปาปาดเสื้เสื้ออเงี้ยปาเสื้ออื้อหือคือไล่หอมมือมันก็น่ารักเลยนะแต่พอแบบนี้โอ้เออในพอใจผู้ชายจะเดินไปเสีจับมือกันจับมือปุ๊บนะเสียงในหอหัวไทมก่อนเกอร์จะพูดว่า ใหญ่เสียงในด้วย หัวไทเกอร์อยากแต่ไหนลองแกล้งคิดกันสิว่าเสียงในหัวไทเกอร์ตอนโดนปาเสื้อจะพูดว่าอะไรหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ ของพี่นะเสร็จละมึง อ๋อเหรออันนี้ก็จะแบบว่าทนไม่ไหวเลยเว้ย นั่นแหละหยุดอย่าไปมากกว่านี้เดี๋ยวกูไม่เบรกแล้วนะเออนี่มันแบบโอ้เฮ้ยมันเอาตรงๆนะเกินความคาดหมาย ใช่แล้วมันไม่เกินพอดีตรงไหนรู้ไหมมันไม่เกินพอดีตรงที่มันไม่มีโรแมนติกเอลเมนต์เข้ามาสร้างให้เราแบบว่าต้องรู้สึกไม่จริงอ่ะนึกออกปะเพอืราะเขามไม่เคยปูเรื่องแบบเทียนในห้องนี้ไม่เคยปูอ่อ่แสางวิบแวบแวมวามมาจากในห้องนี้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกอืปะมไม่เคยปูว่าแบบว่าต้องปิดไฟแล้วแบบห้องนี้เข้ามาแบบปิดไฟแล้วอยู่กันสองคนอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยปูเรื่องแบบพวกนี้มาก่อนนะ แล้วมันทำให้อืมเห็นไงนี่ไงนี่คือความแตกต่างเนอะว่ามันเป็นแบบความที่มันไม่โดดออกมา มันไม่ชวนทำให้เรารู้สึกแบบโดดออกไปเลยว่าแบบว่าสองคนนี้มันเล่นแบบนี้ในซีนนี้ไม่ได้ มันไปต่อได้ แล้วมันไปถึง แล้วทำถึงการเล่นลีลามุมกล้องใส่เพลงมันเซ็ตดิ้วมากนะเพลงเพลงมันแบบ เกลียดเพลงมากหลอกล่อลวงมากคือแบบผมมันดีจังเลยอ่ะมันมาอืแล้วมันรู้สึกมนะแต่มันไม่ได้จนำคริงวามรู้สึกเรานะมันมาทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครตัวเนี้ยเขากำลังยั่วยวนคนคนนี้อยู่อ่ะตัวละครอีกตัวหนึ่งอยู่อ่ะอยู่เห็นด้วยไหมคือมันมาเหมือนเป็นคำถามอ่ะนึกออกปะมันมาแบบว่ากลุ่นขึ้นมาให้เป็นบรรยากาศแล้วก็อยู่ลองดูตัวละครตัวนี้สิเขากำลังยั่วยวนตัวละครอีกตัวหนึ่งอยู่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ มันไม่ได้นำเราแบบในบางซีนบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าทำไมตัวซีนมันต้องนำแบบมันต้องโดนฆ่ากันแล้วแหละอะไรเงี้ยซีนมันออกนึกออกว่าคือซีนมันคือเพลงมันขึ้นมาสกอร์มันขึ้นมาแล้วมันดูรู้สึกว่าส่วนตัวพี่นะรู้สึกว่าเป็นคำถามมากกว่านึกออกว่าอืมคือถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แสดงว่าเพลงตัวเนี้ยก็ถูกปฏิเสธถูกปะแต่เผอิญเราแต่อันรู้สึกเนี้ยมันใช่ว่ามันใช่เอออืเราก็มเลยรู้สึกแบบก็ใช่ไงมันแบบอุ้ยดีเสียงในหัวมาก ดังมากนะกับคำพูดของเขาเรียกอะไรนะตอนนี้เสียงในหัวดังมากกับเพลงนี้เลยนะเนอะคือแบบโอ้โหเพลงมันเพลงมันเป็นคำถามที่เหมาะแล้วใช่พอดีอ่ะแล้วอืมไม่ได้มาแนวเฟียสนึกออกปะมันไม่ได้มาแบบแนวแบบว่าลากไวโอลินกดเป็นโนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยมันมาในจังหวะที่มันแบบคุ้มเบาเอแล้วอมันเข้ามาแบบกำลังแบบใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเข้ารู้ละมันเข้ามาแบบอุ้งเท้าแมวที่แตะพื้นนะค่อยอืๆก้าว นุ่มมอะไรอย่างเงี้ยบอกกูตายดีชอบชอบมากดีจริงเออดีจริงชมชอบคือ unexpected อะพอ เนาะ unexpected เสร็จแล้วมันก็เลยแบบว้าวอะเนาะเอเทคนิคดีอการเล่าเทคนิคดีเรื่องดีเอเทคนิคดีอ
คือจริง ๆ แล้วเอาตรงๆนะเป็นเลิฟซีนที่แห้งมาก ไม่ได้มีคือถ้าสมมติว่าแบบดูแบบภาพถ่ายนะครับภาพถ่ายมา ลองดูนะ แฟลตแฟลตแบนนะแบนแบนแต๊แต่เลยนะคือแสงมึงสว่างไปไหนในห้องนั้นน่ะแต่ถ้าพิจารณาอ่าในความที่มันเป็นแบบเป็นโมชั่นนะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะมันดูโคตรจริงเลยเนอะมันดูโคก็ตรจริงจริงนะเลยอ่ะคือไม่โคตรจะแค่เนี้ยมันแค่จะโอ้แบบแบบจะตีลังกาหกสูงเหรอก็ไม่ใช่เรื่องนะนึกออกไหมแต่มันคือแค่นี้แหละแล้วก็มันเป็นความจริงกับตัวละครสองตัวนี้ด้วย ทุกมันไม่ได้สร้างแฟนซีอะไรขนาดนั้นน่ะมันเลยรู้สึกว่าอืมโอ้โหแต่แล้วมันเฮ้ยมันดีว่ะอะไรอย่างเงี้ดียดีโอ้ดีชอบมันไม่ดีแล้วมันไม่ต้องมีแบบสะท้อนกระจกให้เห็นว่าเขามีอะไรกันนึกออกไหมคือแบบใช่ถ่ายให้เห็นตรงนี้เลยจงเอตรงนี้เลยอนึกออกปะมันไม่ต้องหลบกันอ่ะคือไปตรงนี้ไปตรงนี้แล้วจบตรงนี้ก็คือจบอันอืมเนี้ยมันคือแบบพี่อะส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแบบมันไม่ต้องอาศัยเทคนิคอ่ะมันอาศัยนี่แหละอืมมันอาศัยความจริงของการแสดงของนักแสดงอ่ะ กับแสงอืที่มมันบอกเรามาตั้งแต่ EP 1 EP 2ว่าห้องเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยนึกออกปะแบบอืนี้มาโดมยตลอดอ่ะแล้วมันไม่ต้องปิดไฟมันไม่ต้องสร้างบรรยากาศแบบไฟโป๊ะหัวเตียงอ่ะมันคือมีแบบนี้คือมีแบบนี้เลยแล้วเอาอารมณ์ของนักแสดงอ่ะลีดองค์ประกอบหลักทั้งหมดอ่ะเมื่ออันเนี้ยพี่รู้สึกแบบแล้วแม่งไปถึงโอ้จริงคือแล้วแฮนด์ลได้คือมันส่งมาแบบมันส่งมาเต็มพลังมากคือแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะเข้าใจไหม เอ กูไม่อ ไหวแล้วว่าเรียกลองเอาไปเทียบนะหรือลองเทียบแบบซีนแบบนี้เรื่องนี้กับเรื่องอื่นๆนะแตกต่างกันโดยคนละสิ้นเชิงอารมณ์พี่กล้าคนละการันอารมณ์ตีเลยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ความเซ็กซี่มีเหมือนกันหมดความยั่วยวนเย้ายวนมีเหมือนกันหมดเผลอืมอๆเรื่องเนี้ยเนาะกินกว่าเรื่องอื่นด้วยในความที่แบบมันไม่ดูเฝือมันไม่ดูเพื่อเป็นการเสิร์ฟ แต่อันเนี้ยมันเป็นพัฒนาการของตัวละครที่มันไปถึงและมันเป็นจริงไปได้เอืมออชอบแบบเลยเอาชอบง่ายเลยอ่ะๆเลยอ่ะเอาง่ายๆเลยมันเอฟเฟกต์ขนาดไหนขนาดที่เราดูเรายังนึกถึงแม่หญิงเลไลเลยอะจริงคิดดูเรื่องนู้นนะขนาดไหนแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงแค่นั้นเองชอชัดมากบแล้วตอนจะเป็นแม่หญิงเลไลนี่คือแบบโอ้โหหลายสิ่งเนาะมีนู่นมีนี่เพราะว่าอันนั้นมันคืออาร์ตดิเรกชันของเรื่องนั้นมันเป็นแบบนั้นนะใช่เรื่องนั้นเอใช่อแต่สิ่งที่มันมีเหมือนกันเลยคือความรู้สึกที่ส่งตรงอย่างอิมแพกมาหาคนดูอย่างเรามันอืเลิศมเราความรู้สึกยอมสานี้ยตาไม่เสพอมอนะไม่พอมีอีกซีนหนึ่งที่ความรู้สึกส่งเหมือนกันสองแมวที่เขาเล่นเข้ากัน เออ สตางค์ก็ก็กระตางกับตังไงตังอะไรตังกับตังไงมันวิเศตังษนะตังกับตังจริงมันโอ้โหนี่ก็มันแบบโอ้โหเหมือนกันเป็นคู่เนาะคือเก่งพี่อ่ะลากมาแล้วอ่ะน้องรอเก่งอ่ะ พอพี่ตบโลปุ๊บน้องซัดต่อ คือพี่ถือว่าเจ๋งไม่รู้ว่ามากนะไม่รู้ว่าพี่รู้สึกไปเองคนเดียวหรือเปล่าพี่รู้สึกว่าอันนี้สตางค์นะสตางค์โตขึ้นจากผลงานอืมเรื่องที่แล้วอืมแล้วแฮน d ด e ซีนแบบเปลี่ยนไปแฮน d ด e ซีนไม่ใช่อ๋อแบบวิธีการนึแฮน d ด e กออกซีนอ่ะเขาไม่ได้แฮน d ด e ซีนแบบ แต่ว่าตัวละครเป็นคนละเรื่องกันอยู่แล้วแหละเข้าใจได้อืมแต่วิธีการเล่นน่ะการแฮนเดิลซีนน่ะพี่ว่ามันโตขึ้นเนาะโอ้โหมันคนละโทนน่ะอู้อืมคือก่อนหน้าเนี้ยเขาเป็นเซนเตอร์สเตจใช่ไหมใช่คือทุกคนต้องพุ่งหาเขาใช่ป่ะแต่ใช่อันเนี้ยเขาเล่นเป็นแบบ เขาต้อง someone in the scene เท่านั้นนะอืมพอมันเล่นเป็น someone in the scene ปุ๊บแบบมันเลยกลายมาเป็นเซนเตอร์สเตจนะแล้อืวมันเป็นการมอืมอืมแชร์เซนเตอร์ของคนสองคนนะถูกเนี่ยนี่คือแบบโอ้โหวิธีการเล่นมัน เก่งว่ะโอ้ยมันโตขึ้นน่ะมันโตเราอืเห็นมแบบโตขึ้นการเข้าตัวละครแบบนี้แล้วก็แฮน d ด e ซีนน่ะมันดูรู้สึกแบบเฮ้ยสตางค์มันขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นเมื่อไม่ก่อนเนี่ยคาดถ้าเป็นเมื่อไม่ก่อนน่ะคาดจะน่าจะยังไม่ขาดขนาดนี้อืมอันเนี้ยไม่คาดจริงๆว่ามันจะทำได้ขนาดนี้เนอะอืมเอออันนี้มันคือถ้าเป็นเมื่อก่อนพี่รู้สึกว่าไอซีนงอนเนี่ยมันยังมีความงุ้ยเบาๆของความเป็นแบบเด็กวัยรุ่นน่ะ อ่าเหมือนอย่างเรื่องก่อนหน้านู้นนะวิอืมธีการเล่นนึกออกปะวิธีการเล่นที่เป็อ่ะนซาวเออเออวิธีการอืมเล่นมันจะเป็นแบบนั้นแต่ตอนเนี้ยวิธีการเล่นมันคือแบบมันคือ
มันตัดความงุ้ยในความเป็นเด็กออก อืมตั้งแต่ผ่านดัตซัมเมอร์มาเออืมอสตางค์ดูโตโตขึ้นขึ้นแล้วแล้วเรื่องเนี้ยอืโตมขึ้นมาจากได้ซัมเมอร์อีกพี่แบใช่บโอ้โหตายละสตางค์ไวอ่ะไวมากอ่ะเราเพิ่งเห็นจากได้ซัมเมอร์ถูกไหมอืมเรามาใช่เจอเรื่องนี้อีกอู้ตายละเราเห็นพัฒไวนาการที่ก้าวกระโดดอย่างอเนาะย่างรุนแรงแล้วแล้วมาเจอแบบตัวดราม่าอย่างเข้าตังค์อย่างดราเงี้ยม่าโอ้โห คิงน้ำตาสั่งได้อะ เธอเป็นดราม่าควีนเธอเป็นสายเค้กอ๋อคอขวาคือคือน้ำตาไหลซ้ายไหลขวาขอให้บอกเนาะ ดราม่าโอ้เค้กไม่คืออ่ะแล้วแหละแล้วมาเจอกับสตางค์อ่ะอีจอมแบบปากบิอ่ะคืออืเวลามสตางค์ร้องไห้ปากบิแล้วกูทนไม่ได้เด้อเรียกว่าโอ้โหลูอืกกูทรมมานอะไรขนาดนั้นไม่ต้องร้องไห้ขนาดนั้นวะอะไรอย่างเงี้ยอืแล้วพอมโอ้โหแล้วมาเข้ากันสองคนเขาอ่ะโอ้ตายแล้วเขาตังคือแบบมาปุ๊บคือน้ำตามาหลวงเพราะเลยโอ้นัดโหสตางค์นี่คือแบบ Mother of Tear นะเธอสั่งอืมการได้ตลอดนึกออกปะแล้วแฮอืนด์ลมในซีนนั้นนะแฮนด์ลในความเป็นอันเนี้ยคือจริงๆนะพี่มีความรู้สึกว่าทำไมเข้าตังค์มันมีพลังของความเป็นแม่ขนาดนั้นวะ มันไม่ได้มีความพลังของความเป็นพี่ชายนะส่วนใช่ไหมตัวพี่รู้สึกว่าแล้วยิ่งมาเอาแบบสองซีนมาทาบกันน่ะมันยิ่งทาบกัน แบบอุ๊ยจะบอกเลยว่ามีความรู้สึกแบบนี้เลยสำหรับพอดูมาถึงอีพีนี้นะคือดูตั้งแต่อีพีแรกอะอีพีแรกอะตัวละครของตัวลิงอะมันจะไม่มีความเป็นเหมือนจะไม่เหมือนแม่เลยจะไม่อืมชอบแม่ด้วยซ้ำที่แม่แบบรักแต่แมวแล้วพอเขาเริ่มมาทำร้านอะเขาค่อยๆเหมือนแม่เขาทุกทีจนวันใช่เนี้ยเขาทาบกันเป๊ะเลยอะ เนาะรู้สึกไหมเออเขากลายเป็นแม่เขาเป๊ะเลยอ่ะทุกอย่างเหมือนอืแม่มเลยอ่ะแล้วเราแล้วมองอย่างที่ปอนบอกเราไม่ได้มองเป็นพี่ชายเลยอ่ะเอเรามองเหมือนเป็นอแม่เออแต่ละนึกว่ารู้สึกคนเดียวคือมันรู้สึกอะว่าแบบโอ้โหเพราะวิธีการนั่งอะทรงพลังมากนะที่โต๊ะอะแล้อืวแบบให้เป็นมไหล่ให้ที่แบบให้สตางค์โซบอกโอ้โหตายหาละ เออแบบโอ้โหอันนี้ต้องหนึ่งเลยนะต้องชมผู้กำกับนะเพราะว่าพี่ว่าเขาน่าจะมองไว้แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรนึกออกไหมบทมันทำมาแบบนี้แล้วพอมาชัฟเฟิลให้กลายมาเป็นแบบภาพกับภาพมันซ้อนกันสองเหตุการณ์มันซ้อนกันแบบนี้ปั๊บคำพูดเดียวกันแอคชั่นเดียวกันแล้วเล่นนักแสดงต้องเล่นเท่ากันอืมพอถ้าไม่เราเท่าเท่ากันด้วยโดดเนาะโดดไหมใช่ถ้าไม่เท่ากันโดดมันโดดเนาะพอเท่ากันปุ๊บ ไม่งั้นโดนพี่เฟสกินหมดเลยนะโดนถูกปะล่ะอืมแล้วถ้าพี่เฟสเล่นไม่ดีอ่ะก็โดนเข้าตังค์กินหมดถูกใช่ปะอืล่ะเพราะฉะมนั้นแต่อันนี้คือสองคนเท่าอ่ะต้องเล่นเท่ากันพอเท่ากันปุ๊บความรู้สึกมันคูณสองมันไม่ได้อืถูกหามรอืมอุ้ยมันเลยกลายแบบเท่เนาะเนี่ยอืคือมอันนี้คืออันนี้ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นแนวทางของการกำกับที่ออกมาแล้วว่าในหัวเขามันจะมีแบบนี้ภาพมันจะต้องออกมาแบบนี้แล้วพอมันภาพแบบนี้ปุ๊บสองคนคือทั้ง6 คนอ่ะเขาไม่ได้ถ่ายพร้อมกันถูกไหม โอ้ใช่เออพอมันไม่ได้ถ่ายพร้อมกันปุ๊บจะไปคอนติเนียให้มันยากนึกออกไหมเพราะฉะนั้นโอ้เขาต้องเด็กเก็บอารมณ์ให้ดีเลยว่าแบบว่าวันนี้แม่เล่นแบบต้องนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นอีลูกก็ต้องเล่นแบบนี้หรือถ้าอืถ่ายลูกมาก่อมนอีแม่ก็ต้องเล่นให้เท่ากันเหมือนเขาต้องเห็นอารมณ์ต่อเนื่องมาทั้งถูเรื่องเลยกเนาะถูกแล้วอืเจาะซีนมนี้ปุ๊บมันต้องเท่านี้หรือมันต้องไม่ก็การจับถ่ายคู่ก็ต้องให้เห็นกันไปเลยคู่ถูกเพราะถ้าคือมันนั้นมันไมมีทางเส้นเท่านี้สเกลมันต้องเป๊ะอ่ะถ้าเพราะถ้าไม่เอเป๊ะอ่ะซีอนเนี้ยพังนะดอบการเอามาเทียบนี่คือขี้แตกนะคือหมายความว่าเละใช่มันจะแบบขี้แตกขี้แตเห็นทันทีกนะแต่อันเนี้ยอืมันขี้แตกเหมือนกันมคือแบบอู้ดีขี้แตกขี้แตโอ้โหกอ่ะ ทำไมเท่ากันขนาดนี้เนาะวะเนาะแล้วมันเท่ากันแบบทั้งเหตุการณ์ทุกอย่างที่พ่อเล่าเรื่องแม่เล่าเรื่องแล้วมาเจอพ่อเล่าเรื่องกับลูกเล่าเรื่องอ่ะโอ้โหอืม เป๊ะเราก็ต้องยอมอีกอย่างหนึ่งคือพ่อก็เสมอต้นเสมอปลายจริงเนาะสันดานเนาะ ๆขอย้ำกลับไปด่าอีกสักรอบหนึ่ง ขอวกกลับมาด่าก่อนสุดท้ายก่อนพี่แคที่จะจากลาปปิตันพี่แคปปิตันเล่นยังไงเราก็ต้องยอมรับนะอันนี้คือฝีมือการแสดงจริงของพี่แคปปิตัน ออกมาแป๊บเดียวกูเก็ตแล้วอะโลดโลด ชอบอีกอย่างหนึ่จริงงนะคือชอบที่เขาเอานักแสดงยุคเราอ่ะกลับมาเล่นอ่ะหลายท่านหลายคนพี่โบอย่างมีเงี้ย ความคิดถึงมีความคิดถึง อืมดีเนาะเนาะเฮ้ยวันนี้ประมาณนี้ไหมแล้วทุกคทุกนล่ะคนหรือว่าใช่อ่ะทุกทุกคนทุกคนล่ะรู้สึกแบบไหนคิดอย่างไรเห็นยังไงมาแชร์กันบ้างเพราะพี่เชื่อว่าเอาจริงๆนะเปรักด้วยแมวเลี้ยงเนี่ยถ้าดูเอาเข้าจริงเนี่ยมันให้มิติทั้งเรื่องของเป็นซีรีส์ครอบครัวดูด้วยกันได้นะ
ใส่ใย เข้าใจ รัก ปะโอ้โหแบบพี่ว่าดูแล้วรู้สึกแบบ มันจะกระชับความสัมพันธ์ได้ด้วยเนาะนึก ได้ ออกไหมแล้วคือ ใช่ พวกทาสแมวทั้งหลายอ่ะพี่เชื่อเลยอ่ะว่าแบบว่ามันพอมันดูแล้วปุ๊บมันจะรู้สึกได้เลยว่าหูยทำไมเขาถ่ายแมวได้น่ารักขนาดนี้วะ เนาะ พูดเหมือนเดิ เก็บ ม ฟุตเก่ง ผู้กำกับเก่ง เอ มากในการ อ เก็บฟุตแม เก็บ ว ฟุ จ ต นกระ แม ทั่ง ว แบ แล้ บ วโอ้มันมีแบบหลากอา มัน การ สอดคล้องกับ เออ เหตุการณ์และบริ ไป บท หม ใน ด ซีน อะไป นั้น หมดมันเรามาดูเข้าถึงมันทำเหมือนแบบเขาทำรีเสิร์ชมาดี ว่าถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นแมวจะรู้สึกอย่างถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้แมวน่าจะ ๆจะทำยังไง มีอาการยังไง และรู้สึกยังไง และน่าจะต้องปลอบขวัญ ด้ เพื่ วย อให้มันแบ ยั บ งไง อะไรวิธีการแบบไหนอะไรเงี้ยมันเลิศอะดีไปหมดเลย ชอบจังอุ้ยอันนี้กำลังถามทุกคนนี่ว่า เธอมาตอบ เธอมา ใช่ ตอบ เรา EP วิเค ไหน ราะห์กันเองอีกแล้ว ถูก เออ ยัง เธอ มี มา หลาย ตอบ ซีน กัน ที่เรา นะ ไม่ได้พูดถึงเด้อ ใช่ใช่ ก็ ใช่ มาพูดคุยกันได้ ใช่ ซีน ซีนไหนที่เรา รัก ไม่ได้ คุณ พูดก็ ยาย เมา ใด กัน อืม เนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากชวนเมาก็คือนี่ QR code อันนี้ เมาด้วยนะ ฝากด้วยนะครับทุกคน ถ้ายังไงก็ลองดูเนาะลองสแกนเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนั้น5 บาท10 บาทก็โอเคถือว่าเป็นแบบน้ำใจแล้วเอาดีๆตรงๆ แต่มากไปกว่าการสนับสนุนด้วยวิธีนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกท่านสามารถสนับสนุนเราด้วยการเรียกเพื่อนมาเป็นพันธมิตรกันกับเราเนาะกด ถูก subscribe ต้ ก อง ดทีเดียวนะ จ้า กดทีเดียวปั้งอย่างเงี้ยกด2 ทีมันปึ้งนี่มันคือ มันก็คือ follow บ๊าย นะ บา เนกอะ ย ปะ รักมากกด2 ที พังเลยค่ะ ไม่ได้ กด ค่ะ กดรักมาก ก เท่า ด ไหร่ ทีเดียว กี่ พ ที อ ก็ ค่ะ ได้ขอให้เป็นเลขคี่ โอเค โอเค ทุกคนฝากมาด้วยนะครับ แต่วันนี้พวกเรากันนะครับ กับคอนเทนต์รีแคปเนาะไปรักด้วยแมวเลี้ยงนะครับ Cat for Cash EP 7ก็จบลงเท่านี้นะครับ เจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากไปด้วยนะจ๊ะ ติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั ครับ บ บ๊ายบา บ ย าย